ท่ามกลางมหาสมุทรแอตแลนติกที่กว้างใหญ่ไพศาลจากจุดเริ่มต้นที่นิวยอร์กสหรัฐอเมริกาไปยังจุดหมายปลายทางที่ยุโรปมีระยะทางมากกว่า 3,000 ไมล์ทะเลหรือกว่า 6,000 กิโลเมตรในยุคศตวรรษที่ 19 การข้ามเส้นทางนี้หมายถึงการยอมรับความโดดเดี่ยวกลางน้ำนับเดือนภายใต้แสงดาวและคลื่นยักษ์ที่พร้อมจะกลืนกินทุกอย่างได้ทุกเมื่อสิ่งที่น่ากลัวที่สุดกลางมหาสมุทรไม่ใช่พายุที่โหมกระหน่ำหรืออสูรกายจากใต้ทะเลลึกแต่มันคือความเงียบความว่างเปล่าที่ไม่มีจุดเริ่มต้นและจุดสิ้นสุดบ่ายวันที่ 4 ธันวาคม ปี 1872 ระหว่างเส้นทางมุ่งหน้าสู่ยิบรอนตาลูกเรือเดอีกราเทียสังเกตเห็นเรือใบ2 เสาลำหนึ่งลอยละล่องไปตามกระแสน้ำอย่างผิดปกติทิศทางของพวกมันดูไร้จุดหมายเหมือนเรือที่ไร้คนบังคับหางเสือเมื่อพวกเขาปีนขึ้นไปบนดาดฟ้าสิ่งที่พวกเขาพบกลับไม่ใช่การนองเลือดอย่างที่คาดไว้แต่คือชีวิตที่ถูกแช่แข็งไว้กลางคันอาหารที่ปรุงเสร็จใหม่ๆยังวางอยู่บนโต๊ะของใช้ส่วนตัวทุกชิ้นยังอยู่ที่เดิมแม้แต่เข็มเย็บผ้าที่ยังปักค้างอยู่ในม้วนได้ก็ยังไม่ขยับไปไหนแต่คนทั้ง10 ชีวิตกลับหายไปราวกับถูกรบออกจากโลกใบนี้ในพริบตานี่คือเรื่องราวของแมรี่เซเรสเรือผีสิงที่โด่งดังที่สุดในประวัติศาสตร์ปริศนาที่แม้แต่อาร์เธอร์โคนันดอยล์ยังต้องนำไปเขียนถึงและนักวิทยาศาสตร์ยังคงพยายามไขคำตอบมานานกว่า150 ปีวันนี้Untold Mysteryจะพาคุณลงลึกสู่ก้นบึ้งของความจริงอะไรคือสิ่งที่น่ากลัวกว่าความตายจนทำให้กัปตันและครอบครัวต้องสละเรือที่ยังสมบูรณ์หากคุณหลงไหลในความลึกลับที่พิสูจน์ได้ด้วยความจริงอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับเพื่อที่คุณจะไม่พลาดปริศนาถัดไปที่โลกไม่เคยบอกคุณนักเดินเรือรุ่นเก่ายังเชื่อเรื่องวิญญาณของเรือหรือแม่ย่านางและสำหรับเรือลำนี้ดูเหมือนเธอจะไม่ได้เกิดมาพร้อมคำอวยพรเดิมทีเธอชื่ออเมซอนเป็นเรือประเภทบริกเกนไทน์สร้างขึ้นที่เกาะสเปนเซอร์รัฐโนวาสโกเซียประเทศแคนาดาในปี 1861 ลักษณะของเธอคือความเพรียวบางแต่แข็งแกร่งแต่ความอับโชคเริ่มตั้งแต่วันแรกกัปตันคนแรกโรเบิร์ตแมคเรแวนเสียชีวิตลงอย่างปริศนาหลังจากรับตำแหน่งได้เพียง 9 วันต่อมาในการออกเดินเรือครั้งแรกเธอก็ไปพุ่งชนกับประตูระบายน้ำจนเสียหายหนักและเมื่อออกเดินทางอีกครั้งเธอก็ไปชนกับเรือลำอื่นในช่องแคบอังกฤษจนอับปรางแม้จะถูกกู้ขึ้นมาได้เธอก็ยังถูกพายุซัดไปเกยที่ชายหาดเกรสเบย์จนเจ้าของเดิมเริ่มถอดใจและประกาศขายซากเรือทิ้งคำถามคือทำไมยังมีคนกล้าเอาชีวิตไปเสี่ยงกับเรื่องที่ถูกสาปขนาดนี้เจมส์เอชวินเชสเตอร์นักธุรกิจชาวอเมริกันคือผู้ที่มองข้ามเรื่องลี้ลับเขากู้ซากอเมซอนซ่อมบำรุงใหม่หมดและเปลี่ยนชื่อเป็นแมรี่
เซเรสในปี 1868 หวังจะล้างอาถรรพ์และเริ่มต้นใหม่ภายใต้ธงชาติสหรัฐอเมริกา โดยมีกัปตันเบนจามิน บริกส์เพื่อนสนิทของเขาร่วมถือหุ้นด้วย บริกส์คือภาพลักษณ์ของกัปตันที่สมบูรณ์แบบ เขาเคร่งครัด ไม่ดื่มเหล้า และมีประสบการณ์โชคโชน เขามั่นใจในชื่อใหม่และไม้ชุดใหม่ของเรือลำนี้ มั่นใจถึงขนาดที่พาซาร่าภรรยาและโซเฟียลูกสาววัยเพียง2 ขวบร่วมเดินทางมุ่งหน้าสู่อิตาลีโดยไม่เฉลียวใจเลยว่าคำสาปอาจจะไม่ได้อยู่ที่ชื่อแต่อยู่ที่กระดูกงูของเรือลำนี้ตอนบ่ายวันอาทิตย์วันที่ 7 พฤศจิกายน ปี 1872 แมรี่เซเรสก็ได้เริ่มต้นในการเดินทางโดยแล่นออกจากท่าเรือเมืองนิวยอร์กพร้อมกับกัปตันบริกส์และครอบครัวพร้อมด้วยลูกเรือมือดีของเขาที่มาจากเดนมาร์กและเยอรมันรวมทั้งสิ้น10 ชีวิตบนเรือลำนี้แมรี่เซเรสยังคงทำหน้าที่หลักของเธอนั่นคือการขนส่งสินค้ามาเต็มท้องเรือแต่สินค้าครั้งนี้เป็นสินค้าที่มีมูลค่ามหาศาลและอันตรายนั่นคือแอลกอฮอล์ดิบ 1,701 ถังสินค้าเหล่านี้มีมูลค่าสูงมากในสมัยนั้นและมีอันตรายมากเช่นกันมันมีความไวไฟสูงและพร้อมที่จะระเบิดได้ทุกเมื่อจุดหมายปลายทางในครั้งนี้คือมุ่งหน้าสู่เมืองเจนัวอิตาลีโดยเมลี่เซเรสออกจากท่าไปก่อนเรือของเดอีคาเทียเป็นเวลา8 วันกัปตันของเดอีคาเทียคือเดวิดมอร์เฮาส์ซึ่งเป็นเพื่อนรักของบริกส์ทั้งคู่เพิ่งทานอาหารมื้อค่ำอำลากันที่นิวยอร์กมอร์เฮาส์จึงรู้แผนการเดินเรือของเพื่อนของเขาเป็นอย่างดีเดอีกาเทียถอนสมอออกจากนิวยอร์กเมื่อวันที่ 15 พฤศจิกายนเดินทางตามหลังเพื่อนรักและเรือแมรี่เซเรสไปในมหาสมุทรที่กว้างใหญ่จนกระทั่งวันที่ 4 ธันวาคม 9 วันหลังจากบันทึกสุดท้ายในล็อกบุ๊กของแมรี่เซเรสมอร์เฮาส์สังเกตเห็นจุดสีขาวบนเส้นขอบฟ้าและเมื่อเขาเข้าไปใกล้เขาพบกับเรือของเพื่อนที่กำลังลอยเคว้งคว้างอย่างน่าประหลาดใจกลางมหาสมุทรแอตแลนติกทิ้งห่างจากจุดหมายเดิมไปไกลแสนไกลเมื่อทีมสำรวจจากเรอีกาเทียปีนขึ้นไปบนแมรี่เซเรสสิ่งที่พวกเขาพบคือภาพจำลองของชีวิตที่หยุดนิ่งในห้องครัวและโต๊ะอาหารยังมีความเรียบร้อยอย่างน่าประหลาดใจในห้องพักของภรรยากัปตันพบขวดน้ำมันเครื่องสำหรับเย็บผ้ายังวางตั้งตรงอยู่ข้างเครื่องเย็บผ้าได้ที่ปักค้างไว้ยังไม่ร่วงหล่นจากพื้นนั่นแสดงว่าเรือไม่ได้เจอพายุที่รุนแรงสิ่งที่หายไปมีเพียงเครื่องมือนำทางราคาแพงและเรือช่วยชีวิตเพียงลำเดียวบันทึกสุดท้ายในล็อกบุ๊กของแมรี่เซเรสระบุพิกัดที่ใกล้กับเกาะซานตามาริยาเมื่อวันที่ 25 พฤศจิกายนนั่นหมายความว่าเรือลำนี้ลอยลำเป็นเรือผีมานานถึง 9 วันโดยไม่มีใครบังคับ
เมื่อเรือถูกลากเข้าสู่ยิบรอลตาเรื่องนี้ไม่ได้จบลงแค่ความประหลาดใจแต่มันกลายเป็นคดีความที่ตึงเครียดในศาลพลเรือนการไต่สวนเริ่มขึ้นในเดือนธันวาคมปี 1872 โดยมีตัวละครสำคัญคือเฟรเดริก โซเล่ ฟรัดอัยการสูงสุดแห่งยิบรอลตาโซเล่ ฟรัดคือชายที่ขี้ระแวงและไม่เชื่อในเรื่องลี้ลับเขาปักใจเชื่อว่านี่คือการฆาตกรรมเขาตั้งข้อสันนิษฐานว่าลูกเรือของเดอีกาเทียอาจจะวางแผนร่วมกับกัปตันมอร์เฮาส์เพื่อสังหารคนบนแมรี่เซเรสเพื่อหวังเงินรางวัลจากการกู้เรือหรือไม่ก็ลูกเรือแมรี่เซเรสเองนั่นแหละที่ก่อการจลาจลเพราะความมึนเมาฟรัดพยายามหาหลักฐานมายืนยันความคิดของเขาอ้างว่าพบคราบเลือดบนดาบของกัปตันบริกส์ที่พบบนเรือและพบรอยบากที่หัวเรือที่ดูเหมือนมีคนเอาขวานไปจามไว้เพื่อจะทำให้เรือจมเขาถึงขั้นสั่งให้กัปตันมอร์เฮาส์และลูกเรืออยู่ในยิบรอลตาเพื่อรอการสอบสวนที่เข้มงวดแต่ในที่สุดการตรวจสอบทางนิติวิทยาศาสตร์ในยุคนั้นกลับหักล้างเขาคราบที่เขาเชื่อว่าเป็นเลือดแท้จริงแล้วมันคือสนิมและรอยไม้ที่เขาคิดว่าเป็นรอยขวานก็เป็นเพียงรอยร้าวตามธรรมชาติของเนื้อไม้ที่ถูกน้ำเค็มกัดเซาะมานานปีคดีนี้จบลงด้วยการที่กัปตันมอร์เฮาส์ได้รับเงินรางวัลเพียงเล็กน้อยท่ามกลางสายตาที่ดูแคลนของสังคมทิ้งให้แมรี่เซเรสกลายเป็นตำนานที่กฎหมายหาคำตอบไม่ได้และนั่นคือจุดเริ่มต้นที่ทำให้ข่าวลือเริ่มสะพัดไปทั่วโลกเมื่อเวลาผ่านไปปริศนานี้กลายเป็นหัวข้อที่ถกเถียงกันอย่างเผ็ดร้อนในชุมชนโลกออนไลน์หากคุณเข้าไปดูใน Reddit หรือเว็บบอร์ดลี้ลับระดับโลกคุณจะพบทฤษฎีสมคบคิดที่หลากหลายเหลือเกินกลุ่มทฤษฎีลี้ลับบางคนเชื่อว่าเรือถูกจู่โจมโดยคราเคนหรือปลาหมึกยักษ์บางคนถึงขั้นเชื่อมโยงไปถึงมนุษย์ต่างดาวหรือการหายตัวไปผ่านมิติที่3แต่นั่นเป็นเพียงการคาดเดาที่ไร้หลักฐานกลุ่มที่2อิทธิพลของโคนันดอยล์อีกหนึ่งสิ่งที่ทำให้คนเข้าใจผิดมานานคือทฤษฎีอาหารร้อนที่เล่าว่าพบกาแฟที่ยังอุ่นอยู่บนโต๊ะความจริงข้อนี้มาจากนิยายที่แต่งขึ้นเสริมความสยองขวัญโดยโคนันดอยล์ซึ่งมันทำให้ความจริงถูกบิดเบือนไปจนคนในโลกโซเชียลหลายกลุ่มยังใช้เป็นข้อมูลนี้มาอ้างอิงอยู่แต่คำตอบที่ชนกับความจริงที่สุดมาจากห้องแลบของ UCL ดร. แอนเดรีย เซลล่านักเคมีจาก University College London หรือ UCL ได้ทำการทดลองจำลองระวางเรือที่บรรทุกแอลกอฮอล์เขาพบว่าแอลกอฮอล์ที่รั่วซึมสามารถสร้างแรงดันก๊าซมหาศาลและสิ่งที่น่าทึ่งคือมันสามารถเกิดแรงดันระเบิดที่มองไม่เห็นเปลวไฟสีฟ้าจะพุ่งกระจายไปทั่วระวางเรืออย่างรวดเร็วแต่มันเป็นไฟที่เผาผลาญเร็วมากจนไม่ทิ้งร่องรอยหรือรอยเขม่าวดำนี่คือหลักฐานชิ้นสำคัญที่อธิบายว่าทำไมกัปตันผู้เจนโลกอย่างบริกส์ถึงต้องสั่งอพยพทันทีเพราะในสายตาของเขาเรือทั้งลำกำลังจะระเบิดเป็นจุลในเสี้ยววินาที
ราวนี้เรามาตอบคำถามที่ทุกคนค้างคาใจหากมันระเบิดแค่ชั่วคราวทำไมพวกเขาถึงไม่พายเรือกลับขึ้นบนเรือใหญ่ที่ยังรออยู่ตรงหน้าคำตอบอาจจะอยู่ที่ลำดับของความผิดพลาดที่เกิดขึ้น 1. เครื่องสูบน้ำที่ถูกถอดออกจากการตรวจสอบซากเรือภายหลังพบว่าเครื่องสูบน้ำเครื่องหนึ่งถูกถอดกระจัดกระจายอยู่บนพื้นเพราะมันถูกอุดตันด้วยเศษผงถ่านจากการซ่อมบำรุงมีความเป็นไปได้ว่ากัปตันบริกส์ที่เพิ่งเผชิญกับลูกไฟแอลกอฮอล์ได้ใช้ไม้หยั่งน้ำวัดระดับน้ำในท้องเรือและพบว่ามันสูงถึง 3.5 ฟุตซึ่งความจริงเป็นน้ำที่ค้างท่อตามปกติแต่เมื่อเครื่องสูบน้ำหลักนั้นถูกออกมาซ่อมจนใช้งานไม่ได้เขาจึงสรุปอย่างตระหนกว่าเรือกำลังจะจมอย่างแน่นอนข้อที่ 2. เครื่องมือนำทางที่ผิดเพี้ยนจากงานวิจัยพบว่าเครื่องมือนำทางของบริกส์อาจจะเพี้ยนไปจากความจริงถึง120ไมล์ทะเลทำให้เขารู้สึกไม่มั่นใจในตำแหน่งของเรือณปัจจุบันการต้องอยู่บนเรือที่เขาคิดว่ากำลังจะระเบิดและกำลังจะจมพร้อมกับเครื่องมือนำทางที่เชื่อถือไม่ได้ทำให้เขารู้สึกว่าเรือช่วยชีวิตน่าจะปลอดภัยกว่าข้อ 3. วินาทีที่เชือกขาดสะบั้นในขณะที่ทั้ง10ชีวิตลอยลำอยู่ในเรือเล็กเพื่อรอดูสถานการณ์และผูกเชือกติดกับเรือแม่ไว้ชั่วคราวอาจมีความเป็นไปได้ที่จะมีพายุซัดมาอย่างรุนแรงจนเชือกขาดเนื่องจากแมรี่เซเรสยังกางใบเรือไว้อยู่เมื่อลมมาปะทะเรือลำใหญ่จึงติดลมและแล่นหนีออกไปอย่างรวดเร็วในขณะที่เรือช่วยชีวิตที่บรรทุกลูกเรือถึง10 คนมีน้ำหนักมากและต้านน้ำพวกเขาไม่มีทางพายเรือตามความเร็วของเรือที่มีใบขับเคลื่อนด้วยลมมรสุมได้ทันอย่างแน่นอนพวกเขาได้แต่มองดูความหวังเพียงหนึ่งเดียวแล่นหายลับไปในกลีบเมฆทิ้งให้พวกเขาต้องเผชิญกับจุดจบกลางมหาสมุทรแอตแลนติกอย่างโดดเดี่ยวและนี่อาจจะเป็นเหตุผลที่แท้จริงว่าทำไมเรือถึงว่างเปล่าและลูกเรือทั้งหมดได้หายสาบสูญไปกับความว่างเปล่าของมหาสมุทรสุดท้ายแล้วชะตากรรมของมนุษย์ทั้ง10ชีวิตบนแมรี่เซเรสก็ยังถูกเก็บงำไว้ใต้ผืนน้ำแอตแลนติกมานานมากกว่า1 ศตวรรษมันคือเครื่องเตือนใจถึงความเปราะบางของมนุษย์และย้ำเตือนเราว่าการตัดสินใจที่ดูมีเหตุผลที่สุดในตอนนั้นอาจจะนำไปสู่โศกนาฏกรรมที่ไม่มีวันแก้ไขได้แล้วคุณล่ะครับหลังจากฟังเรื่องราวทั้งหมดของเรือแมรี่เซเรสนี้คุณยังเชื่อในอาถรรพ์ของเรือหรือเชื่อในเหตุผลทางวิทยาศาสตร์คอมเมนต์บอกพวกเรา Untold Mystery หากคุณชอบวิดีโอเจาะลึกแบบนี้ฝากกดไลค์และแชร์ให้เพื่อนๆได้ฟังและอย่าลืมกด Subscribe เพื่อร่วมไขปริศนาถัดไปกับพวกเราสำหรับวันนี้สวัสดีครับ